สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่มุมโปรดสตอรี่นะคะวันนี้จะพาทุกท่านมาชมพระอาทิตย์ยามเย็นนะคะบรรยากาศจะสวยขนาดไหนมาดูด้วยกันเลยค่ะ